สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่แอคชั่นเกียร์สาขาสนามยิงปืนราชสวัสดิ์มงคลนะครับผมในขณะที่ทำการคลิปรีวิวอยู่ในตอนนี้นะครับผมก็มีผู้ใช้สนามอยู่นะครับแต่ว่าได้ยินเสียงปืนหรืออะไรก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมไม่ได้มีสงครามหรือเกิดจลาจลเกิดขึ้นนะครับผมโอเคหรือว่าเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรีวิวแล้วกันนะครับสิ่งที่เราเอามารีวิววันนี้นะผมก็คือเจ้ากล่องแดงแรง3 เท่าอันนี้นะครับผมภายในกล่องคือสิ่งที่เหมือนกล็อกแต่ไม่ใช่กล็อกและดีกว่ากล็อกมันคืออะไรมันคือเจ้า SafeTech OZ9 นะครับผมเป็นปืนพกกระบอกแรกนะครับผมของ Safe Technology นะครับผมที่ผลิตปืนพกขึ้นมาโดยอ้างอิงจากแบบกล็อกแต่นำมาพัฒนาให้ดีขึ้นเรามาดูที่ส่วนบรรจุภัณฑ์ก่อนนะครับผมต้องบอกเลยว่ากล่องนี่แค่กล่องก็หรูแล้วหรูมากนะครับผมเป็นกล่องกันน้ำกันกระแทกอย่างดีนะครับผมมีตราบอกนะครับผม IP67 นะครับผมพร้อมตัวปรับแรงดันนี่เป็นบาร์โค้ด serial number นะครับผมของสินค้าเรามาเปิดกล่องเลยดีกว่าแต่เปิดปกติไม่ได้นะครับผมเนื่องจากมีระบบล็อกที่ค่อนข้างโอเคเราต้องทำการบีบเรียกได้ว่าเซฟมามากๆครับเซฟเทคเซฟจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าน้ำท่วมนี่กระบอกนี้รอดจะปลดล็อกแล้วเราก็สามารถเปิดกล่องขึ้นมาได้นะครับผมเราก็จะเจอเจ้าตัวปืนของเราอยู่ในนี้นะครับผมแต่ก่อนจะพูดถึงตัวปืนเรามาพูดถึงสิ่งที่เขาให้มาก่อนสิ่งแรกเลยนะครับผมจะอยู่ที่ฝากล่องจะเป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าซองคุณภาพดีมากนะครับผมมีตาเอาเซต9นะครับผม Safe Technology ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย Tactical เนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นกระเป๋าของ Magnum นะครับผมซึ่ง Safe เขาสั่งผลิตพิเศษเลยนะผมเป็น Limited Edition สำหรับปืนกระบอกนี้ในกระเป๋ามีอะไรกันบ้างสิ่งแรกที่เราจะเจอนะผมก็คือคู่มือนะครับผมเป็นสิ่งที่แถมมากับสินค้าแทบทุกประเภทอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นคู่มืออธิบายชิ้นส่วนนะครับผมการถอดปลอกการดูแลรักษาต่างๆนะครับอันต่อมานะครับผมเป็นใบรับรองสินค้านะครับผมจาก SafeTech นะครับผมก็จะมีลายเซ็นกำกับแล้วก็อธิบายว่าถ้าเกิดว่าสินค้ามันไม่โอเคหรือไม่ดียังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อทางเซฟได้นะครับโทรไปด่าโทรไปว่าโทรไปอยากให้ปรับปรุงอะไรก็โทรไปได้หรือจะส่งอีเมลไปก็ได้นะผม We want to hear from you นะครับผมเราอยากได้ยินจากคุณโดยตรงเรียกเลยว่าใส่ใจดูแลลูกค้ามากครับสิ่งต่อมาที่แถมมาให้นะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีในทุกกระบอกที่ซื้อนะผมฝรั่งดูอเมริกานะผมซื้อบางกระบอกก็ไม่มีแถมมาให้คืออะไรกันบ้างอันนี้เป็นสปริงนะผมสปริงไกสำหรับเข็มแทงชนวนนะผมก็จะมีแบบ2 ปอนด์แบบ3 ปอนด์นะผมแถมมาให้ด้วยก็เป็นคำเตือนเรื่องสารเคมีแล้วก็ไฟเบอร์ออปติกนะผมแท่นไฟเบอร์ออปติกสำหรับศูนย์ปืนนะผมเอามาสำรองให้ด้วยนะผมก็มีสีเขียวกับสีแดงนะผมเผื่อใครชอบแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้และสิ่งปริศนาชิ้นนี้หน้าตาคล้ายใบมีดโกนอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้มาทำไมแต่จากการวิเคราะห์ดูนะครับผมจากการเดานั่นแหละคืออันนี้ช่องนี้นะผมมันจะช่องตรงกับส่วนบนของปืนที่ปาดสไลด์มาสำหรับลงดอทนะผมเอาไว้เทียบถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่าดอทที่จะมาใส่เนี่ยมันสามารถใส่ได้หรือไม่ก็เอาตัวนี้ไปเทียบดูนะครับผมหรือว่าจะไปตัดเพลทสำหรับวางดอทนะผมก็เอาตัวนี้ไปเทียบแล้วก็เจาะรูให้ตรงเลยเพื่อเอาดอทมาวางบนตัวปืนได้นะครับโอเคเรามาต่อที่พระเอกของงานเราก่อนดีกว่าแต่ก่อนอื่นเรามาดูที่แมกกาซีนก่อนนะครับแมกกาซีนที่ทาง SafeTech เขาแถมมาให้จะมีมาให้2 ตัวนะครับผมเป็นแมกกาซีนของ Magnum นะครับผม GL9 บรรจุได้17 นัดนะฮะมิติเท่ากับMag Rock 17นั่นเองลิ้นส้มสวยงามซึ่งทาง SafeTech เนี่ยเขาไม่ค่อยอยากให้มีความเป็นกล็อกเดิมๆอยู่มากนะผมก็เลยให้ตัวทีมแม็กนี้มาด้วยก็ถือว่าโอเคมากนะครับผมซีนคุณภาพดีโอเคแล้วเราก็มาต่อที่ตัวปืนเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าความรู้สึกแรกในการจับนี่คือเป็นปืนที่คุณภาพดีมากแค่จับดูความสวยงามนะครับผมมิติต่างๆการเก็บงานสไลด์texture ที่เฟรมเรียกได้ว่าเซฟเขาจัดเต็มจริงๆครับ
นะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนดูก่อนนะครับผมไม่มีกระสุนนะครับผมปืนเพิ่งแกะใหม่ๆเลยโอ้โหเจ้าตัวปืนกระบอกนี้นะผมเป็นไซส์สแตนดาร์ดนะผมลำกล้องอยู่ที่ 4.48 นิ้วนะครับผมก็จะมิติเทียบเท่ากับGlock 17นะครับผมจะเทียบเอาไปดูนะครับผมก็จะมิติใกล้เคียงกันนะฮะนี่เลยนะครับผมมิติเหมือนกันเท็กเจอร์นะครับผมเรียกได้ว่าละเอียดนะครับผมจับดูแน่นหนึบมือนะครับผมองศาของด้ามจะคล้ายๆกับของพวกปืน M191 นะครับผมทำให้เวลาจับเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติรู้สึกเป็นธรรมชาติกว่าของ Glock มากนี่ครับสติปปิ้งนะครับผมจัดเต็มนะครับผมทั้งมีคมแล้วก็ส่วนหน้าในส่วนตรงนี้นะครับผมต้องบอกว่าทำการเชฟมานิดนึงนะครับผมเวลาจับวางนิ้วโป้งพอรู้สึกดีขึ้นสิ่งที่เซฟเทคให้มาอีกก็คือบอลแม็กนะครับผมเซฟเทคเองเวลาปลดแม็กใส่แม็กสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายศูนย์หน้าศูนย์หลังก็เซฟนะครับผมสิ่งที่ทำให้เซฟเทคแตกต่างจากGlockนะครับผมก็คือตัวเซฟเทคเขาจะทำปืนแยกออกเป็น3ส่วนก็คือส่วนบนนะครับผมโครงสไลด์ลำกล้องต่างๆส่วนล่างโครงปืนตรงนี้นะครับผมรวมถึงภายในเนี่ยจะเป็นเหล็กอลลอยคุณภาพดีมากแล้วผมรู้สึกแข็งแรงมากรางรู้สึกแข็งแรงกว่าพวกปืนGlockมากแล้วก็ตัวโครงปืนจะแยกเป็น3ส่วนซึ่งของGlockเนี่ยเขาจะมีแค่2ส่วนโอเคครับเรามาดูเพิ่มเติมนะผมในส่วนของสไลด์นะครับผมสไลด์โดยตัวเซฟเทคเขาเรียกว่า Signature Slide นะครับผมเป็นสไลด์ลายการกัดเนี่ยคือเป็นของเซฟเทคทุกคนเองนะครับผมส่วนบนทำการปาดสไลด์มาแล้วนะสำหรับลงRed Dot นะครับผมลำกล้องอันนี้ไม่ใช่ลำกล้องของGlockเอามาปรับแต่งเพิ่มนะเป็นลำกล้องของเซฟเทคเองนะผมที่ผลิตขึ้นมาเป็นสีทองเคลือบอย่างสวยงามนะครับไกนะครับผมไกของเซฟเทคเป็นเหล็กอันรอยเหมือนกันนะผมแต่ว่าเคลือบสารทำให้ดูมันจะเหมือนเป็นโพลิเมอร์หรือพลาสติกนะฮะโดยน้ำหนักไกเรียกได้ว่ามาไกแบบนี้ต่อให้เป็นจากGlockที่เป็นชุดแต่งของเซฟเองผมว่าไม่น่าจะดีเท่านะอันนี้เป็นไกที่เรียกว่า drop in trigger นะผมของเซฟเทคจะเห็นได้ว่าระยะลากสั้นมากรีเซ็ตโอ้โหรีเซ็ตดีดนะครับผมและสั้นลากต่อโหเรียกว่าเป็นไก่ที่คมมากๆนะฮะคันค้างสไลด์นะครับผมคันค้างสไลด์เห็นได้ว่ามันจะยืดออกมานะครับผมแบบนี้ไม่ได้เป็นคันค้างสไลด์แบบเหลี่ยมเพชรแต่ผมรู้สึกว่าใช้งานขึ้นสไลด์ปลดสไลด์รู้สึกง่ายมากนะฮะเท็กเจอร์ที่ตัวปืนนะครับผมการสติปปิ้งจับดูอาจจะรู้สึกว่ามันขูดจับไปนานๆจะเจ็บหรือเปล่าแต่จับจริงๆค่อนข้างสบายมากองศาของด้ามจับเป็นธรรมชาตินะผมมีการคัดใต้โป่งไกปืนนะผมเพื่อเวลาจับเนี่ยเวลาไฮกริปจะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติกว่ามิติของตัวปืนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันใส่กับพวกซองปืนของGlockได้หรือไม่นะผมเรามีซองTR Gear นะครับผมของเราลองทดสอบดูลงพอดีนะผมล็อกกลึ๊บเลยกดแน่นนะครับผมลำกล้องพอดีโอเคครับก็ขอจบคลิปการเปิดกล่อง Unboxing นะครับผมคลิปแรกแต่เพียงเท่านี้นะผมในคลิปต่อไปเราจะมาดูภายในของเจ้าตัว SafeTech OZ9 นะผมว่าทำไมมัน
เหมือนกล็อกแต่ไม่ใช่กล็อกและทำไมมันถึงดีกว่ากล็อกยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ